ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เป็นคลิปที่อยากจะทำขึ้นมาก็คือเนื่องจากว่าหยกเนี่ยก็มีของเล่นของสะสมอะไรค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันโอเคเพราะว่าไอ้ของเล่นพวกนี้มันก็เป็นของเล่นที่แบบว่าใจหนึ่งก็ชอบนะแล้วก็ใจหนึ่งก็เขาเรียกอะไรรักในการตัวต่อวันนี้จะมารีวิวของที่เขาบอกว่าหายากและเป็น limited edition ด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าหยกอยู่ในกลุ่มของ One Piece เพราะว่าหยกก็เก็บสะสมของพวก One Piece อะนะก็เลยจะมารีวิวตัวนี้นี่เลยเรือ Going Merry นะเป็น limited edition ครบรอบ20 ปี anniversary นะของตัวนี้เผอิญว่าตอนนั้นที่บอกก็คือได้ไปที่โอซาก้ามาแล้วเราก็เลยไปเดินไปเดินมาก็ไปเจอร้านหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้มันก็ไม่ได้ขายของเล่นพวกบันไดอย่างเดียวคือมันเป็นแบบว่ามันเป็นเหมือนเป็นร้านปกติทั่วไปแต่มันมีมุมหนึ่งขายของเล่นเราก็เลยเดินเข้าไปตอนแรกไม่ได้กะจะไปตั้งใจซื้อเลยเพลินไปปุ๊บไอตัวเนี้ยมันตั้งอยู่ตอนแรกเราคิดว่าข้างในอ่ะมันจะต้องแบบมีเขาเรียกอะไรอ่ะแบบว้าวแน่นอนเพราะว่ามันบอกว่ามันเป็นตัว limited edition แล้วมันก็เพิ่งจะวางตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ14,000 อาจจะรวมแวตแล้วมันก็อยู่ประมาณเนี้ย15,000 เยนอะไรเงี้ย15,000 เยนฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อตรงที่มันมีแท็กฟรีคุณจะโชคดีมากนะคุณจะได้ลดลงไปอีกเผื่อว่าหยกซื้อที่แท็กฟรีด้วยมันก็ลดลงไปอีกโอเคฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือเราก็ได้มาฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวตัวนี้กันดูว่าข้างในกล่องเป็นอะไรเปิดไปพร้อมๆกันเลยเพราะนี่ก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันเพิ่งจะแกะถุงเขาเรียกอะไรซีลที่มันแรปพลาสติกออกโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าด้านหน้าเป็นแบบนี้ก็คือเป็น Going Merry ที่บอกว่าครบรอบ20 ปีนะครับมีสติกเกอร์เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นหมีเงินตัวแถบฟอยล์ตัวบันไดอะไรเรียบร้อยของ One Piece นะครับด้านข้างก็บอกปกติด้านท็อปนี่สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะโอเคนี่ด้านหลังคือเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นสเปเชียลตอนที่มันมีเหตุการณ์หนึ่งถ้าบอกว่าคนที่ติดตามวันพีซนะมันจะมีเหตุการณ์ตอนที่สละเรือของแมรี่ที่แบบเรือมันพังก็จะต้องเปลี่ยนเรือแล้วทุกคนก็แบบมายืนเรียงรายเพื่อจะอำลาเรือแมรี่โดยเฉพาะแบบตัวของลูฟี่เองแบบน้ำตาไหลคือเป็นซีนที่แบบว่าดึงน้ำตาได้อีก1 ซีนเลยในนั้นอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเขาก็จะทำเป็นตัวฟิกเกอร์ที่แบบเต็มแบบนี้แล้วก็จะแบบมันสามารถแปลงเป็นแบบนี้ได้นะโอเคเดี๋ยวถ้าในนี้ดูว่ามันเป็นยังไงปุ๊บเดี๋ยวจะทำต่อที่เป็นเวอร์ชันนี้เลยเวอร์ชันแบบเรือแตกเลยกันโอเคเปิดเลยดีกว่าหน้านี้เปิดกันนะว้าวตื่นเต้นว้าวเดี๋ยวขอดูข้างนอกมีอะไรบ้างโอ้ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะแต่นี่ข้างนอกออกมาเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นเซตโอ้ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเหมือนแบบไอเรือที่แบบเราต่อเป็นเหมือนคล้ายกันพาต่อเล็กๆแต่นี่ไม่ใช่เลยนี่แบบเป็นตัวมาแล้วมีหน้ามันถึงแพงขอแกะพลาสติกชุดนี้ก่อนว้าวโอ้โหมันแพ็คดีมากเลยนะแพ็คดีมากๆติดสกอตเทปตรงไหนตัวนี้ โอเคนี่ทุกอย่างแบบแพ็คลงซีลพลาสติกเรียบร้อยนี่เรือนี่เดี๋ยวดูชุดเรือนี่ชุดเรือนี่แบบอยู่ในพลาสติกอีกทีหนึ่งนี่ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็น
ลูฟี่อูซบโซโลตัวนี้ใครวะเนี่ยนามิหรือเปล่าใช่นามิชอปเปอร์ซันจิแฟรงกี้มีตัวกระต่ายกับไอตัวเล็กไอตัวนี้มันอยู่ตรงไหนแต่ว่าตอนที่มันอยู่ไปเมืองรถไฟแน่นอนใช่ที่จะไปเจอแฟรงกี้และให้แฟรงกี้มาเป็นเข้าพรรคพวกแล้วก็จะมีนี่อีป้าที่ขับรถไฟอยู่โหนี่ชุดนี้เห็นไหมคือเราซื้อของปุ๊บเราจะจำเหตุการณ์ได้เลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันนานมากเนี่ยลืมโอเคเดี๋ยวเซตเรือตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาไอตรงนี้นี่ก็จะมีพาร์ทที่แบบเป็นเรือแตกนะนี่เดี๋ยวมันเข้าได้เลยเห็นไหมมันจะเป๊ะมากคือความเป๊ะของบันไดเนี่ยมันเจ๋งตรงนี้เนี่ยแหละโอเคตรงนี้เป็นพาร์ทเรือนี่กีบเรือตรงนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูแมนนวลก่อนละกันอันนี้มีกระดงเรือเสาเรียบร้อยอันนี้ชุดที่1ผ่านไปชุดที่2แกะออกมามีกระดาษว้าวนี่ตัวแมนนวลของเขาโอเคในแมนนวลของเขาก็จะมีแบบบอกวิธีประกอบเป็นพาร์ทแรกก็คือเป็นพาร์ทเรือปกติก่อนเป็นเรือปกติว่ามันประกอบด้วยตัวไหนอะไรยังไงส่วนอีกพาร์ทหนึ่งก็จะเป็นพาร์ทตอนที่เรือแตกนี่ด้านหลังเป็นพาร์ทเรือแตกโอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อพาร์ทเรือแตกเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นนี่โอ้โหแต่แบบที่อยู่ข้างในสุดยอดกว่านี่คือเรือเป็นลำหนักด้วยถ้าทางมันคงเป็นโลหะเก็บถุงไปก่อนนี่คือมันครบเซตเลยเป็นโลหะคือมันประกอบให้เราเรียบร้อยแล้วโถตอนแรกคิดว่าเราจะได้ประกอบเองอันนี้ก็เป็นสมอเรือนะทิ้งไว้แบบนี้นี่ก็แบบประกอบเรียบนี่เขาเก็บรายละเอียดข้างในด้วยนะว่าแบบว่าถ้าเผื่อว่าข้างในห้องปืนที่ยิงข้างในเป็นยังไงดูดิเขาเก็บข้างในรายละเอียดห้องเรียบร้อยเลยโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าในนี้มันสามารถทำยังไงดีแต่แน่นอนมันต้องแยกออกมาได้แน่นอนเพราะว่ามันต้องเป็นพาร์ทที่แบบทำเรือหักได้เดี๋ยวก่อนดูส่วนอื่นก่อนแล้วก็จะมีอะไรให้อีกนะมีกระโดงมีนี่ครบรอบ20 ปีมี2อันด้วยนะมีให้เลือก2อันอีกอันนึงก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบของธรรมดาปกติอันนี้ครบรอบ20 ปีที่เขาทำขึ้นมาให้ใหม่เดี๋ยววางกระจายไปหมดเลยสิประเด็นนะกลัวจะกระจายก่อนช่องนี้ก่อนโอ้โหพลาสติกเยอะเหลือเกินนะต้องบอกกับญี่ปุ่นนะลดใช้พลาสติกหน่อยอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปิดข้างบนก็คือเป็นต้นส้มแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งของฝาต้นส้มมันให้มา2 อันไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็มีกระโดงเล็กนี่เสากระโดงเล็กอันนี้คือไปยอดกระโดงใหญ่โอเคเดี๋ยวเรามาต่อช่องนี้ก็คือเป็นช่องนี่คงเป็นพาร์ทของเรือแตกนี่เพราะมันจะมีแบบส่วนที่มันหักได้ส่วนอันนี้ก็เป็นนี่เป็นฐานอันนี้ก็เป็นช่วงกระโดงแตกเรือแตกอันนี้ก็จะเป็นแบบอีกพาร์ทหนึ่งนี่เป็นช่วงข้างหลังเฮ้ยนี่มันเป็นแบบมันสุดยอดตรงนี้มากเลยคือมันเรียกว่าอะไรข้างในเนี้ยมันจะมีตัวบังคับเรือเป็นรูปแมรี่เนี่ยอยู่นี้มันขยับได้ด้วยนะคุณนี่มันขยับได้ด้วยนี่เพราะมันจะแบบสามารถแบบบังคับกระโดงเรือเดี๋ยวมันคงไปแบบเชื่อมต่อกับกระโดงไอ้หางเสือข้างล่างเฮ้ยมันสุดยอดเฮ้ยมันใช้ได้เลยและอันนี้ก็คงเป็นสติกเกอร์ที่มันแถมมานะครับอันนี้ข้างนี้ก็คือมี
หัวแมรี่อันหนึ่งอันนี้คงเป็นพาร์ทแบบพาร์ทค้ำเรือไว้โอเคส่วนประกอบครบแล้วหรือยังวะหมดแล้วแหละมาฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยกับการต่อเป็นพาร์ทของเรือแตกเลยดีกว่าเพราะว่าเราชอบซีนนี้โอเคปั๊บขออ่านก่อนนะเพื่อนว่าอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกเหมือนกันนี่ไงโอเคเลยนี่อันดับแรกถ้าเผื่อว่าจะทำเป็นถ้าจะทำเป็นพาร์ทเรือแตกใช่ไหมโอเคเขาบอกว่าถ้าจะทำเป็นพาร์ทเรือแตกเนี่ยอันดับแรกจะต้องเปลี่ยนหัวก่อนเพราะว่าหัวของพาร์ทเรือแตกก็คือจะต้องเป็นช่วงที่เหมือนเรือแมรี่เนี่ยถูกซ่อมจนมันไม่มีที่จุดซ่อมแล้วตัวนี้มันจะเป็นหัวที่ก็บอกว่าเนี่ยมันมีเหมือนเหล็กที่แฟรงกี้ซ่อมหรือว่าที่อุซบเนี่ยซ่อมจนพังแล้วที่สำคัญก็คือนี่เขาบอกว่าตรงนี้มันถอดได้ถอดข้างๆออกก่อนปึ๊บนี่หนักนะเนี่ยนี่เป็นเหล็กนะเนี่ยนี่ว้าวแบ่งออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหมือนที่เสียบ USB เลยนี่แบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าเอาตรงนี้ออกมาว้าวนี่ข้างในเดี๋ยวให้ดูข้างในนี่ข้างในเป็นอีกห้องนึงถอดอีกได้ไหมไม่ได้แล้วเฮ้ยถอดได้เดี๋ยวก่อนนะนี่ข้างในเป็นอีกห้องนึงข้างในนี้เหมือนเป็นห้องที่บอกว่าเป็นห้องรับแขกห้องพักผ่อนที่แบบว่าพวกลูฟี่แบบเข้าไปนั่งอยู่ข้างในตรงนี้ถอดไว้มันติดไอ้นี่ไว้ว่ามันติดน็อตไว้อยู่ถอดได้นี่ถอดออกมา1ชิ้นเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนกาบอันนี้เอาลงนี่ว้าวนี่เอาลงชิ้นส่วนมันค่อนข้างจะเยอะอยู่นะโอเคแล้วก็เรือถ้าจะทำเป็นพาร์ทนั้นใช่ไหมก็จะต้องเปลี่ยนจากข้างล่างเป็นอันนี้คือพาร์ทที่มันแตกนี่คือพาร์ทที่มันแตกมันมีรอยฟันอยู่เราก็จะเอามาเสียบไปข้างล่างแทนผมไม่คิดมันเป็นแบบเต็มแบบพื้นเรียบโอ้โหเข้าป๊อกแป๊กเลยนะนี่อันนี้เป็นแบบเรียบใช่ไหมแล้วก็แบบเรียบเก็บไว้นี่ก็จะทำเป็นแบบพาร์ทที่เป็นเรือแตกปึ๊บเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใส่ฝากระโดงที่มันเป็นเรือแตกอยู่นี่นี่คือพาร์ทที่มันเป็นเรือแตกใส่เข้ามาที่ช่วงนี้ใส่ไงวะลงล็อกปะเนี่ยต้องลงล็อกเป๊ะๆเด็โอเคนี่ใส่เข้าไปแล้วว้าบแล้วก็ใส่กีบข้างเหมือนเดิมกีบข้างต้องเปลี่ยนไหมกีบข้างก็คืออันนี้ทำไมกีบข้างนี้มันสวยเกินไปกีบข้างเดิมไม่ใช่กีบข้างก็ต้องเปลี่ยนนะครับกีบข้างเดี๋ยวหากีบข้างใหม่ก่อนกีบข้างอยู่อันไหนวะมันต้องเป็นกีบข้างอันนี้นี่มันต้องเป็นกีบข้างที่มันเป็นแบบแตกเหมือนกันอย่างที่บอกก็คือมันเป็นช่วงที่มันกระเดิดออกมา
เป็นกี่ครั้งที่เรือเนี่ยมันถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกประกอบจนแบบ ไม่มีที่จะให้ซ่อมแล้วนี่ต้องเป็นรูปนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นรอยฟันหมดเลยโอเคพาร์ทนี้เสร็จไปแล้วก็ปิดข้างบนอ๋อเขาให้ใช้มันจะมีอย่างที่บอกก็คือมันจะมีฝาบ้านใช่ไหมฝาบ้านก็คือไอ้พาร์ทตรงนี้เราก็ใส่อันนี้ลงไปก่อนแต่ข้างบนบ้านเนี้ยจะต้องเป็นตัวที่ไม่มีต้นส้มเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนที่เรืออับปางอ่ะมันถอดต้นส้มไปแล้วจำไม่ได้เหมือนกันนะในหนังอ่ะในการ์ตูนอ่ะคือในช่วงการ์ตูนก็คือเหมือนแบบว่าได้รื้อต้นส้มออกไปแล้วโอเคแล้วเราก็เอาอันนี้มาต่อตรงนี้ตรงกระโดงนั้นมันไปสกิดตรงไหนเนี่ยมันต้องเสียบลงไปให้มันตรงกับกระโดงด้วยนะโอเคเดี๋ยวก่อนนะจวกโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนว่าถ้าขยับหางถ้าขยับเสือตรงนี้นะก็นี่ตึกนะนี่คือพาร์ทครึ่งหลังใส่กระโดงเล็กนี่คือเป็นกระโดงเล็กแน่นอนกระโดงเล็กปึ๊บมาพร้อมกับเชือกเยอะแยะมากมายก็คือเป็นเชือกที่แบบไว้ยึดกระโดงเล็กต่อกับไอ้นี่เลยขอดูก่อนนะปั๊บต่อกับใบเฉียงตัวนี้นี่มันต้องถอดได้ใช่นี่มันถอดหัวมาเพราะว่ามันจะต้องเอาเชือกลอยเข้าไปในนี้มันทำตึงอยู่อุ้ยตายหลุดนี่แล้วอีตึงตรงนี้มันไปติดตรงไหนวะติดหัวตรงนี้ใช่ไหมวางมาใกล้ๆหน่อยใช่ด้วยนี่มันก็จะมีเชือกตรงนี้มันก็จะมาติดที่ตรงปลายติ่งตรงนี้นี่นะนี่กระโดงมันก็จะตึงอยู่ด้วยเดี๋ยวจะหักไปนี่กรี๊ดเลยนะนี่มันตึงโอเคแล้วหลังจากนั้นก็เอาไอ้นี้เสียบที่ตรงนี้ปั๊บแล้วลวดเสียบตรงไหนบ้างเนี่ยโอเคนี่อยู่ตรงนี้เล็กมากเลย
สียบยากด้วยเข้าไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหมันเล็กมากอ่ะคือไอ้ตรงเชือกเนี่ยมันมีทั้งหมดใช่3 อันโอ้โหมันเข้ายากมากเลยคือมันไม่ได้เข้ายากนะมันมือเราใหญ่อ่ะถ้าจะไปใช้แบบครีมแหนบก็จับไม่ถนัดอีกเข้าไปแล้ว2 อันอันที่ 3ปึ๊บโอเคอันที่ 4มีทั้งหมด5 อันที่ 5คือถ้าใครเคยต่อตัวต่อแบบอย่างเงี้ยจะรู้ว่าไอ้ตรงจุดเชือกเนี่ยมันก็ยากอยู่นะสำหรับไอ้ตัวเล็กๆอื่นๆนะนี่เสร็จแล้วนี่ก็คือเชือกที่มันเข้ามาต่อเห็นว่ามันจะมีจุดเล็กๆแค่แบบตรงจุดนึงเองนี่ที่อยู่ประมาณแถวๆตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกว่ามันจะเข้าไปได้มันยากอยู่โอเคครบความแน่นเรียบร้อยเชือกมันก็ต้องมีหย่อนบ้างอะไรบ้างลงให้แน่นโอเคพาร์ทเรืออันนี้เสร็จวางไว้เลยต่อมากระโดงของอันกลางก็ต้องเป็นกระโดงที่เป็นตัวซ่อมเขาจะให้ใช้กระโดงตัวซ่อมเพราะว่ามันถูกกระโดงที่มันแบบซ่อมมาเยอะแล้วนี่กระโดงมันจะมีให้เลือก2 แท่งอันนี้อยู่ตรงนี้โอ้โหมันรายละเอียดมันเยอะมากเลยสวยนี่กระโดงมันจะมีให้เลือกแบบปกติกับแบบซ่อมนี่คือแบบถูกปะพูนเรียบร้อยฉะนั้นเราจะทำพาร์ทที่มันแตกออกมาเราก็จะเลือกแบบซ่อมโอเคเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบซ่อมปุ๊บแล้วเราก็ต้องติดคานบนแล้วก็ใบเรือคานบนอยู่ไหนคานบนนี่คานบนอยู่นี่คานบนแกะเลยคานบนวับติดคานบนเสร็จปุ๊บแล้วก็โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายขนาดนี้มันก็จะต้องมีตัวไอ้นี่อยู่ชั้นที่2คือพาร์ทนี้ชั้นที่อยู่ข้างบนนี่ตรงนี้ชั้นนี้คือเป็นชั้นรองซับลงไปก็คือเป็นชั้นนี้แต่เขาบอกว่าให้ใส่นี่ก่อนคือมันให้ใส่ไปพร้อมๆกันน่ะก็คือเชือกจริงๆต้องไปเอากรรไกรมาตัดนะฉีกเลยเชือกที่1ไอ้ใส่เชือกนี่แหละยากอยู่ประเด็นคือมันบอบบางนะแล้วกลัวมันขาดดิโอเคใส่เชือก
มันต้องเอียงไปทางข้างหลังติดไปที่กระโดงก่อนชุดที่1ชุดที่2โอเคแล้วก็ตามด้วยไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่พาร์ทอันนี้ใส่เข้าไปหมุนให้ถูกปั๊บลงล็อกแป๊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 กนี่ชวกลงล็อกแป๊กมันบอกว่าไอ้นี่มันจะต้องมาติดข้างหลังมันอ้อมมาติดข้างหลังเหรอเดี๋ยวก่อนเอาเชือกติดข้างบนอันนี้ก่อนฝึกเชือกมันก็ต้องยึดติดกับข้างบนติดได้อยู่เข้าเป๊ะเชือกเข้าเป๊ะส่วนนี้มันจะมีติ่งห้อยเชือกอยู่ตรงนี้มันจะอ้อมมาติดข้างหลังของเสากระโดงติดเชือกในยากจริงโอเคนี่นะมันก็จะติดเชือกห้อยกับกระโดงลงไปตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็จะมีเชือกใหญ่เชือกอันนี้มันไม่ใช่เชือกจริงๆมันเป็นแบบพลาสติกนะโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผ้าใบในฉากเป็นผ้าใบเต็มรูปนี้ละกันรูป20 ปีละไว้เอารูปธรรมดาปกติว้าวก็คือเป็นผ้าใบเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเชือกห้อยเหมือนเดิมโอเคเราก็จะติดผ้าใบอยากรู้จังเลยว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่เขาถึงให้ลูกเรียนเป็นช่างผมแล้วให้น้องลงมือตัดเลยแล้วคุยกับคุณพ่อคุณแม่โอเคเดี๋ยวใส่ผ้าใบก่อนนะปุ๊บใส่ผ้าใบในคานเนี่ยมันก็จะมีแบบตุ่มให้ผ้าใบเสียบติดเลยนี่ง่ายอยู่ลงล็อกแป๊กเลยนี่เห็นไหมนี่ลงล็อกแป๊กนี่นี่เป็นฉากผ้าใบใส่เรียบร้อยเดี๋ยวตรงเชือกก็จะไปติดกับเรือนี่แล้วก็เอาเรือของเรากลับคืนมาโอ้โหนี่กระโดงมันยาวมากเลยนะมันทิ่มลงไปถึงข้างล่างอย่างเมื่อกี้ที่บอกเลยชวบนี่แล้วด้านข้างตรงนี้ก็จะมาติดตรงไหนวะจำไม่ได้ด้านข้างติดตัวเดียวกันกับไอ้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวติดไอ้ตุ่ม4 ตุ่มข้างอันก่อน1 2 3นี่อันที่4เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับด้านข้างก่อน
จิ้มลงไปปั๊บโอ้โหรายละเอียดมันเลิศอ่ะแล้วอันนี้ก็เอาปิดปึ๊กนี่ต้องเป็นอย่างนี้ก็คือติดเลย4 อันและอันนี้มาเกี่ยวรูนี้ด้วยข้างอีกข้างหนึ่งปึ๊บ2 3เอาอันนี้ไปเกี่ยวรูนี้ปั๊บเอาอันนี้ปิดปึ๊บนะฮะนี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งวางไว้เลยขึ้นแท่นโอเคจากนั้นจริงๆผ้าใบก็เปลี่ยนได้ปุ๊บเราไม่เปลี่ยนแล้วชิ้นส่วนที่2เสร็จปุ๊บต่อมาฝั่งหัวโอเคฝั่งหัวก็จะเป็นอันนี้ก็เดี๋ยวขอแกะไอ้นี้ก่อนนะหางเสือก่อนแกะพลาสติกออกเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้มันเปิดอะไรได้ไหมเปิดอะไรไม่ได้แล้วโอเคให้เปลี่ยนหัวถอดหัวออกมาปึ๊บนี่หัวเดิมใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนหัวเป็นหัวที่โดนซ่อมเยอะๆคืออันนี้นี่หัวที่โดนซ่อมโอเคหัวที่โดนซ่อมก็คืออันนี้ให้แน่นๆหน่อยแล้วเขาก็บอกว่าให้ใส่พาร์ทนี้ลงไปด้วยเหมือนเป็นพาร์ทที่แบบนี่เป็นพาร์ทอันนี้ดูเป็นเหล็กๆหน่อยเหมือนแบบค้ำไว้ว่าโดนไอ้นี่มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนี่เหมือนแบบว่าเรือโดนดามเอาไว้โอเคเรือโดนดามเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พาร์ทตรงนี้เสียบไว้ตรงนี้ปึ๊บเอาพาร์ทตรงนี้ออกเลยพาร์ทตรงนี้ออกปึ๊บเขาให้ใส่พาร์ทนี้แทนพาร์ทหักเรือหักอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นพาร์ทส่วนที่มันเป็นเรือหักเสียบเข้าไปสวยงามมากๆลงล็อกเป๊ะๆนี่เป็นพาร์ทที่แบบแตกเรียบร้อยแล้วก็ฐานแตกนี่คือฐานไอ้ตรงนี้เสียบเข้าไปในรูช่องแรกตรงนี้แหมเข้าล็อกเป๊ะนี่ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นฟันแบบเรือแตกโอเคจากนั้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบกับที่เรือเลยปึ้มลงไปนี่แล้วเราก็มาประกอบเสียบพาร์ทตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ยึดเห็นว่ามันแบบแตกปังออกมาสวยงามแข็งแรงด้วยยึดคือมันเป็นแบบเหล็กๆด้วยมันยึดโอเคจากนั้นทำฐานเพื่อที่จะวางเรือก็เป็นฐานโอเคฐานอันนี้ขอยกไปจากข้างล่างนะแล้วมันก็จะมีตัวที่แท่นวางเรือมันจะมีฝั่งด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหมด้านหน้าเราจะต้องเป็นตัวเอียงเขาบอกให้ด้านหน้าเป็นตัวเอียงเพราะว่าเรือมันเอียงแล้วก็ฝั่งด้านหลังอันนี้เป็นฝั่งด้านหลัง
ฝั่งด้านหน้าด้านหลังอันไหนมันด้านหน้าไหนด้านหลังวะเนี่ยอันนี้ด้านหน้าแน่ๆโอเคนี่จะให้ทุกคนดูฟ้านี่มันก็จะเอียงๆแบบนี้วางได้ลงเป้งเลยพอดีนี่ส่วนพาร์ทอันนี้เก็บไปโอเคจากนั้นเป็นส่วนของสมาชิกเรือเลยฮะอ๋อนี่สมาชิกกลุ่มบรรดาสมาชิกทั้งหลายอันนี้ขยับไปก่อนนะลูกไปแตกตรงนู้นก่อนนี่สมาชิกเราก็เอาเรือลำแรกออกมาเป็นเรือยาวโอ้โหนี่มีเท้าให้เรียบร้อยช่องใส่เท้าให้เรียบร้อยก็คือเขาจะยึดตามแต่ตามในนี่เลยนะในการ์ตูนเลยนะว่าอยู่ตรงไหนเราก็ใส่น้ำทะเลลงไปติดที่นี่เพื่อให้เรือมันตั้งได้เหมือนวางอยู่บนน้ำโอเคคนแรกเป็นอุซบนี่เรียงกันมาเลยเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าลูฟี่ยืนเรือลำเล็กอีกลำหนึ่งคนแรกเอาอุซบออกมาก่อนยืนริมนี้ดีเหมือนกันนะมีตัวล็อกให้เลยนะอ๋อนี่ฝั่งด้านหนึ่งเป็นฝั่งสีแดงๆส้มๆฝั่งอีกด้านหนึ่งเป็นสีดำของตัวละครมันหมายความว่าตอนที่เกิดเรือปางตอนที่เรือซันนี่มันพังมันถูกไฟไหม้มันเผาแล้วมันไฟเผาหรือเปล่าวันนี้ไม่จำไม่ได้แต่ที่รู้น่าจะเป็นตอนเย็นหรือเปล่าตอนที่แบบเย็นฉะนั้นฝั่งของตัวละครด้านหนึ่งมันก็จะเป็นสีส้มหรือมันถูกไฟเผาเมมเบอร์คนไหนจำได้ช่วยพิมพ์มาหน่อยนะจำไม่ได้จริงๆก่อนใส่ขาก่อนขามันนิ่มกลัวกดไปแล้วขามันจะงออุซบเลยลงล็อกปะวะกดลงไปกึกหนึ่งลงล็อกแล้วลงไปติดลูกต่อมาตามด้วยโซโลแล้วก็ตามด้วยนามิขาใส่ยากอยู่คือมันเล็กมากๆคือช่องมันเล็กตายล่วงหล่นไปไหนลูกคือขามันเล็กมากแล้วรูก็เล็กเดี๋ยวก่อน
ก่อนนะทำไมไม่ทำให้มันใหญ่ๆหน่อยเนี่ยใหญ่ก็ไม่สวยอีกเนาะโอเคเดี๋ยวมันจะไม่แน่นน่ะสิก็ลงให้มันแป๊กๆหน่อยต่อมาชอปเปอร์ยืนหน้าเลยชอปเปอร์โอ้ยขายิ่งเล็กเข้าไปใหญ่ชอปเปอร์ซันจิตัวละครที่ชอบที่สุดนะสำหรับหยกคือซันจิไม่รู้สิชอบซันจิยืนเลิศแฟรงกี้นี่ตอนนี้แฟรงกี้ยังไม่ได้แปลงร่างเลยตัวยังเล็กอยู่เลยยังใส่กางเกงในอยู่แฟรงกี้ต่อมาด้วยมีกระต่ายน้อยเจ้ากระต่ายน้อยเรียงตามลำดับมาเลยนะเจ้ากระต่ายน้อยชวบต่อมาตามด้วยเจ้าเด็กน้อยที่อยู่กับจำชื่อไม่ได้แล้วนานจัดที่อยู่กับเยป้ารถไฟแล้วก็โรบินแหมฉากโรบินก็เป็นฉากที่แบบเรียกน้ำตาอีกฉากหนึ่งต้องมีนี่ก่อนนะโอ้โรบินเขายากมากโอเคเจ้านี่เข้ามาเสียบมาโอเคมีเล็บก็จิกไม่ได้แล้วเนี่ยกลัวมันขาดแล้วก็อีป้าอ้วนอีป้าขับรถไฟตัวใหญ่มากเรียบร้อยนี่เห็นไหมด้านหน้าเป็นสีส้มส่วนด้านหลังเป็นสีดำเพราะว่าถ้าเรามองจากด้านหลังปุ๊บด้านนี้มันจะเห็นไฟไงนี่รายละเอียดชุดแรกที่เรือลำนี้ส่วนอีกเรือลำหนึ่งเป็นเรือลำเล็กของพระเอกของเรานะครับลูฟี่นี่ใส่ฐานน้ำเรียบร้อยแล้วก็ลูฟี่ของเราก็ยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางน้ำตาไหลนะครับเพราะว่าเขาเผชิญเขาเรียกว่าอะไรร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรือลำนี้มาโดยตลอดแต่เรือลำนี้มันถึงวาระแล้วเพราะว่ามันเก่ามากก็คือแมรี่มันคงจะทำอีกตัวหนึ่งออกมาแน่นอนก็คือตัวของซันนี่ตอเซอร์นะเดี๋ยวมันก็ค่อยออกมาโอ้ยขามันเล็กมากขามันนี่แบบเล็กมากๆอ่ะพระเอกเอ้ยนี่ลงข้างเดียวเองนะข้างนั้นลงข้างนี้หลุดนี่ยืนเรียบร้อยโอเคฉะนั้นวันนี้เสร็จฉากสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูเป็นแบบนี้วางอยู่บนกล่องนี้นี่คือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเรียบร้อยมากๆอุปกรณ์ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นแบบเรือปกติเหลือไว้แต่แน่นอนเรือปกติทุกคนเคยเห็นกันอยู่แล้วแต่ฉากนี้ทุกคนยังไม่เคยเห็นหยิบมาให้ดูโอเคนี่ก็จะเป็นแบบตอนที่นี่
เรือลูฟี่อยู่ข้างหน้าปุ๊บแล้วก็ตามด้วยเรือของพรรคพวกที่อยู่ข้างหลังตรงชุดนี้ แล้วเขาก็กำลังมองเรือที่มันอับปางเดี๋ยววันหลังทำฉากกั้นที่เผอิญว่าอยู่ที่บ้าน โอเคนี่สวยงามมากเลยแต่ตอนนี้คืออะไรรู้ไหมไม่รู้จะไปเก็บที่ตู้ไหนนี่ในตรงนี้เป็นตู้ลูฟี่อย่างเดียวไม่รู้ไปเก็บตู้ไหนทำฉากมองเรือท่ามกลางพระอาทิตย์ตกเดี๋ยววันไหนแบบนอกบ้านเป็นพระอาทิตย์ตกปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาเรือชุดนี้ไปตั้งเลยไปถ่ายรูปนี่มองต้องเป็นอย่างนี้นี่มองด้วยความร้องไห้เห็นเรือซันนี่ของเรากำลังอับปางปึ้มโอเคใช่วันนี้ก็คือที่เรามารีวิวให้ดูจากกล่องนี้จากกล่องนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่ารักในซันนี่นะครับรักในของวันพีซนะครับแล้วถ้าเผื่อว่าอยากจะเก็บตัวนี้ที่มันเป็นเนี่ย Memorial Edition ก็คือเป็นตัว Limited Edition ด้วยเป็นหนึ่งในความทรงจำที่เป็นฉากที่สวยสดงดงามก็อย่าลืมก็เก็บสะสมเพราะว่ารู้สึกว่าทำดีแล้ววัสดุดีมากๆโอเคยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะเดี๋ยวจะมารีวิวของเล่นตัวอื่นให้ดูอีกทีว่าที่เก็บสะสมมามันมีอะไรบ้างแล้วกันแล้วก็ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ที่ยังไม่ได้ต่อมีอะไรมาบ้างโอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปเร็วๆนี้สวัสดีครับ